ฟรีไฟวันนี้เราจะมาพบกับเรียซิลครับวันนี้จะมาได้หมด10ครับไปชมกันเลยมาครับมาดูต่อได้นะครับแล้วเราก็แป๊บนึงฮัลโหลเพื่อนยูฮูบักกี้เฮ้ยกดผิดเห็นแล้วพ่อมาเลยเนาะลบแป๊บนึงโอ๊ยอะไรอ่ะไก่ปัดท่าเพื่อความหวังของทีมเพื่อความหวังของทีมนะความหวังของทีมเพื่อดูกันดีแล้วอยู่นั่นแหละเพื่อนหลังไปดูหลังก่อนนั่นแหละเจ๋งเราเล่นโหมดทะเลทรายครับโหมดใหม่ลองปืนใช้ได้ดีว่ะเราป้ามาแล้วกันมาเลยใส่โอ้ก็ยับเลยอย่าด่าผมว่าผมเล่นนะอันนี้แค่มาลองให้โหมดใหม่ให้ดูนะครับผมจะมาโชว์เทสแล้วครับผมมาเล่นโหมดใหม่ให้ดูมันยากขนาดไหนถ้ามีพี่โอ๊ตอย่าลืมเข้ามาดูผมนะครับอะไรวะทำมันเล็กมาหันมาดิ First blood. Double kill. ไอ้เนี่ยแม่เดี๋ยวน้องอิงหลุดซื้อปืนไม่ได้ขอปืนหน่อยเอาปืนไล่อย่าซื้อได้อย่าปืนเอาปืนพกมาก็ได้เอามาสลับมาหัวโยกป้าเล่นดีนะเลยตรงเบะหัวโยกอีกค้างตายเอามาเอาไอ้วอมากันน้องอิงไอ้วอโอเคข้างน้องอิงได้เนื้อถ้าเด็กกดยุ่นมาแล้วเร็วเอา2 ควงมา2 บอสอิงก็โทษข้างถ้าน้องอิงไม่โทษเดี๋ยวผมบอกคืนนะเร็ว
เร็วอ่ะอ้วน มันก็กลัว เอาอยู่นี่ค่ะเอาไปดีเด้อไปดูนี่รู้นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย แต่เมื่อชีวิตฉันแย่จริงทีนั้นมันยากไหมครับท่านผู้ชมเรา เอายากไหม มาเล่นดูนะครับ หรือว่ายาก ยากมาก เอ้ยอะ ผมอาจจะพูดจากบนตาผมหน่อยอยากข้างบ้านไม่สบายแค่นี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบา แต่ ย กดยาวเลย